วัสดีครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการรีวิว SG ของผมกล่องนี้ GP Race to 10นี่จากภาค Gundam Build Diver Re-Rise นี่กล่องใหญ่เลยแล้วอาวุธข้างในก็เยอะด้วยถ้าได้ดูจากการรีวิวเปิดกล่อง Unboxing นะไปจนถึงการทำต่อประกอบ Gundam Speed Build ซึ่งผมเองเนี่ย Speed Build ก็ไม่ค่อยได้ทำมากสักเท่าไหร่เนาะพอมาทำเต็มรูปแบบนี้มีความรู้สึกว่ามันใช้เวลาประกอบที่ค่อนข้างจะนานเลยทีเดียวเนาะ แล้วสุดท้ายก็มาจบที่ตัวการโพสท่าหลังจากการประกอบซึ่งผมมองว่าการโพสท่าเนี่ยการพาตัวนี้สามารถโพสท่าได้เยอะกว่านี้แน่นอนถ้าเราเอาอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยมาโพสเนี่ยผมว่ามันน่าดูแล้วสวยงามทีเดียวดังนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าผมขออนุญาตเอา GP Race to 10เนี่ยไปพ่นเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาโพสท่ากับอาวุธแต่ละชิ้นกันดูกันแบบใกล้ๆเน้นๆเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับรวมถึงการพูดถึงการหยิบจับขยับกันพาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมว่าข้อบกพร่องข้อดีข้อเสียของการพาตัวนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็ผมขอบอกกันเลยว่าจุดประสงค์ของการที่ผมตัดคลิปเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือผมไม่อยากให้คลิปมันมีความยาวมากเกินไปในแต่ละคลิปนะครับก็ขออภัยผู้ชมผู้ติดตามบางท่านที่ต้องการจะดูแบบยาวๆนานๆด้วยอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับอันที่2ก็คือเหตุผลประการที่2คือผมเองเนี่ยช่วงหลังค่อนข้างจะทำคลิปยาวขึ้นเรื่อยๆเนาะมันก็ด้วยเหตุผลส่วนตัวหลายประการด้วยกันดังนั้นในแต่ละอาทิตย์ที่ผ่านเลยไปเนี่ยผมเองก็ไม่อยากให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ผ่านไปเฉยๆเดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมที่รอชมแล้วก็ผู้ติดตามของช่องคุมาสึกันดั้มอาจจะทำให้ลืมเลือนช่องผมลงไปก็ได้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าวิด19กับคุมาสึกันดั้มเนี่ยอันไหนจะไปก่อนกัน ยังไงซะถ้ากดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็ดีนะครับแล้วก็ Subscribe ติดตามงานของผมอยู่เรื่อยๆแล้วเราจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมโตโร่คุมาสึกับคุมาสึกันดั้มชาแนลก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม